สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food ใบชยาค่ะ คลิปนี้มาชวนทำบัตเตอร์เค้กมอคค่าค่ะ สูตรบัตเตอร์เค้กหินอ่อน สูตรบัตเตอร์เค้กเนื้อนุ่มไม่ใส่สารเสริม เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกจะผสมนมกาแฟไว้ก่อนค่ะ ใส่ผงกาแฟลงไปในนมร้อน วันนี้แจ็คใช้เป็นนมข้นจืดค่ะ สามารถเลือกใช้เป็นนมสดก็ได้ คนจนเข้ากันดีแล้วก็พักไว้ให้เย็น ต่อไปเราก็มาทำการผสมไข่ค่ะ สูตรนี้แจ็คใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน2ฟอง ใส่ไข่รวมกันแล้วก็ใส่กลิ่นกาแฟลงไป คนให้เข้ากันเสร็จแล้วพักไว้ก่อน ต่อไปเราก็มาตีเนยเลยค่ะจะใช้เป็นเนยเค็ม เป็นเนยที่มีความเย็นแต่ไม่แข็งเกินไป ตีเนยให้อ่อนนุ่มและกระจายตัว โดยใช้สปีดความเร็วกลางค่อนไปทางสูง เมื่อตีเนยจนอ่อนนุ่มและกระจายตัวดีแล้ว ก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสม ต่อไปเราก็ใส่น้ำตาลค่ะ จะใช้เป็นน้ำตาลทราย ถ้าใครใช้เนยจืดก็แนะนำให้ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นตีเนยกับน้ำตาลให้ขึ้นฟูเล็กน้อยและมีสีอ่อนลง เมื่อตีจนขึ้นฟูเล็กน้อยดีแล้ว เราก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมค่ะ ต่อไปก็ให้เราใส่ไข่ค่ะ ไข่ที่เราตอกรวมไว้เทลงไปทีละนิด แล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลาง ตีไข่และส่วนผสมของเนยให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสม จากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปแล้วก็ตีต่อจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันดี ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งไข่หมด ทุกครั้งที่หยุดตีก็ให้เราปาดชามผสม ส่วนผสมจะได้เข้ากันดี เนื้อเค้กจะได้ไม่เป็นไต ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่แป้งค่ะ ก็จะมีแป้งเค้กและผงฟูร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไป แล้วก็ใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันเพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจาย เมื่อคนจนเข้ากันดี ก็ให้เราเปิดสปีดความเร็วกลาง ตีส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสม ต่อไปเราก็จะใส่นมกาแฟที่พักไว้จนเย็นแล้วนำมาใส่แล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลาง ตีจนส่วนผสมเข้ากันดี เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องและปาดชามผสม ต่อไปจะก็นำส่วนผสมนี้มาแบ่งเป็น2ส่วนแจ็คแบ่งได้ส่วนละประมาณ200 กรัมนิดๆเมื่อแบ่งส่วนผสมได้เป็น2ส่วนแล้วก็นำส่วนหนึ่งมาผสมกับผงโกโก้ โดยร่อนผงโกโก้ลงไป แล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากัน หรือจะใช้ไม้พายคนก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำส่วนผสม2อย่างนี้ไปใส่พิมพ์เค้กค่ะ วันนี้ใช้เป็นพิมพ์วงรีขนาดประมาณ1 ปอนด์ทาเนยหรือน้ำมันให้ทั่วพิมพ์วางกระดาษรองอบลงไป ตักส่วนผสมใส่ลงไปโดยใส่สลับกันทีละ1 ช้อนจนกระทั่งส่วนผสมหมด จะใส่สีไหนก่อนก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ เมื่อใส่เสร็จแล้วก็ให้เราเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วพิมพ์แล้วก็เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศก่อนนำเข้าอบ จากนั้นก็นำเข้าอบกันเลยค่ะแจ็คอบที่อุณหภูมิ170 องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมโดยวางไว้ชั้นล่างของเตาอบใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ45 นาทีเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตาเช็คสุกด้วยการใช้ไม้จิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะติดออกมาก็คือสุกแล้วจากนั้นก็พักไว้ให้เย็นค่ะแนะนำว่าหลังจากที่เค้กเย็นแล้วให้นำไปแรปด้วยฟิล์มถนอมอาหารแล้วก็นำไปแช่เย็นเนื้อเค้กจะนุ่มแล้วก็ฉ่ำเนยยิ่งขึ้นค่ะบัตเตอร์เค้กสูตรนี้เนื้อนุ่มหอมเนยรสชาติเข้มข้นด้วยกาแฟและโกโก้ถ้าเพื่อนๆชอบบัตเตอร์เค้กอย่าลืมลองทำบัตเตอร์เค้กมอคค่าหรือบัตเตอร์เค้กหินอ่อนสูตรนี้ดูนะคะเนื้อเค้กนุ่มๆรสชาติความหวานกำลังดีสูตรเค้กโฮมเมดสูตรบัตเตอร์เค้กไม่ใส่สารเสริมถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทำดูค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ